โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไฮไลท์เข้าไปยังปุ่มหรือว่าเจ้าตัว proximity prompt นั่นเองก็จะเป็นการเพิ่มไฮไลท์ให้กับเจ้าตัว part หรือ object ที่เป็น parent ของเจ้าตัวปุ่มนั่นเองก็จะช่วยในการที่เวลาเรามีวัตถุอยู่2อย่างอย่างนี้นะผมตัวอย่างเช่น ในนี้ในตัวละครเนี่ยมันก็มีพร้อมอยู่แล้วก็ในรถก็มีพร้อมผมจะยกตัวอย่างของกรณีที่สองอันนี้มีพร้อมเหมือนกันแล้วเมื่อผมไปใกล้ในระยะของเจ้าพร้อมของรถเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเจ้าตัวไฮไลท์เข้ามาคุมเจ้าตัวโมเดลรถแบบนี้ซึ่งก็จะช่วยให้เรารู้ว่าตอนเนี้ยปุ่มที่เราจะกดตัวนี้มันเกี่ยวกับเจ้าตัวรถก็จะแสดงให้เห็นว่าอ็อบเจกต์ที่ถูกคุมไฮไลท์อยู่จะเป็นรถทั้งคันเลยเราก็อาจจะรู้ได้ว่าตอนนี้ถ้าเรากดปุ่มเกี่ยวกับรถไปก็อาจจะเป็นการขึ้นรถแบบนี้ก็สามารถแยกได้อย่างเช่นก็เนี่ยเรามาตรงผู้เล่นก็จะมีการไฮไลท์แล้วก็มีปุ่มโชว์ก็จะดูได้ว่าตอนนี้เรากำลังจะกดปุ่มที่อยู่ในตัวของผู้เล่นก็อาจจะเป็นพวกNPC ร้านค้าอะไรประมาณนี้ได้ก็ช่วยในการบอกได้ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังจะกดปุ่มเกี่ยวกับ Object หรือวัตถุใดๆนั่นเองซึ่งก็จะเพิ่มให้เกมของคุณนั้นมันดูสวยงามขึ้นนะสำหรับผมมันก็จะดูดีกว่าเจ้าปุ่มธรรมดานะครับผมเชิบโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันเลยนะในกรณีแรกเนี่ยผมจะทำการไฮไลท์เจ้าตัวรถนี่ก่อนซึ่งตัวอย่างโมเดลที่เราจะนำมาทดสอบจะมีอยู่3อย่างนะผมอีกอย่างก็เป็นรถเหมือนกันแต่เป็นรถคันเล็กรถจิ๋วประมาณนี้โอเคในสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือในโมเดลรถตรงนี้ผมจะตั้งชื่อให้เป็นคา1แล้วกันเนาะส่วนตัวนี้ก็เป็นคา2ชื่อนี้แค่ผมแยกให้มันไม่งงเฉยๆเพราะว่ามันมีรถอยู่2คันส่วนฮิมานอยนี้ก็ไม่ต้องละต่อไปเนี่ยให้เราทำการเข้าไปในอ็อบเจกต์พวกนี้แล้วก็ทำการเพิ่มปุ่มเข้าไปโดยฮิมานอยผมได้เพิ่มปุ่มไปแล้วนะผมจากนั้นก็ให้ทุกคนทำการปรับปุ่มให้มันมีระยะเท่าๆกันเจ้าพวก hold duration ก็เอาเป็น 1.5 ก็ได้เพราะว่าในคลิปนี้แค่จะสอนไฮไลท์ผมไม่มีเกี่ยวกับการกดใดๆทั้งสิ้นก็จะอยู่ที่เจ้าพวกmax activation distance ก็คือระยะที่เราสามารถเห็นปุ่มหรือกดปุ่มได้นั่นเองในกรณีผมจะให้เป็น5นะครับผมนี่เราก็จะมีทั้งหมด3โมเดลที่จะมาใช้ในการสอนทุกคนในวันนี้นะครับโอเคก็ตัวอย่างของเจ้าตัวไฮไลท์เนี่ยทุกคนก็สามารถมาดูตรงการเพิ่มไฮไลท์เข้าไปได้ไฮไลท์ก็จะสามารถปรับพวก fill color หรือสีที่เราจะทำการไฮไลท์ object ก็สามารถปรับแต่งได้นั่นเองแต่ในกรณีเราก็จะไปปรับแต่งในโค้ดก็ให้ทุกคนดูว่ามันจะมีอะไรบ้างก็จะมีพวกค่า transparency ต่างๆแต่เราก็จะไปสร้างมันในเจ้าตัวของ local script นั่นเองก็ให้ทุกคนมาที่ starter player นะผมทำการเพิ่ม local script เข้าไปใน starter player script เพราะว่าเราจะทำงานกับ player นะผมไม่ใช่ทำงานกับ character ก็คือ player จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับพวก GUI อะไรต่างๆพวกเมนูอะไรที่เกี่ยวข้องกับclient นั่นเองส่วนถ้า character ก็จะเกี่ยวกับตัวละคร character พวกความเร็วการวิ่งการกระโดดอะไรพวกนั้นนะครับให้ทุกคนเพิ่ม local script เข้ามาใน starter player script เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น highlight ผม highlight พร้อมนี่ก็ได้เป็นชื่อเป็น highlight พร้อมจากนั้นกดเข้าไปในสคริปต์ได้เลยส่วนแรกที่ผมจะทำก็จะเป็นการเพิ่มไฮไลท์แบบปกติก่อนนะผมก่อนที่เราจะไปในการ advanced นิดหน่อยเอาแบบง่ายก่อนนะทุกคนให้ทุกคนประกาศในส่วนแรกของโค้ดว่าผมจะเขียนกับว่า service นะผมเป็นการเรียก service นั่นเองโดย service ที่เราจะเรียกก็จะเป็นเจ้าตัวของ proximity prompt เท่ากับ game get service ก็เป็นเจ้าตัวของ proximity service ก็คือเป็น service ที่เกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับเจ้า prompt ก็จะนับเป็น prompt ทุก prompt ที่อยู่ใน workspace หรือในเกมเราเลยนั่นเองก็คือเป็น service ที่ใช้จัดการเกี่ยวกับเจ้าพวกปุ่มนั่นเองเพราะเราจะทำการไฮไลท์เกี่ยวกับปุ่มจากนั้นเมื่อเรามี service แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่เราต้องประกาศก็คือ player นั่นเอง
ก็เหมือนเดิมครับใช้player เท่ากับเกมเป็น get service player จากนั้นก็ประกาศถึง local player ก็คือ player ที่เป็นเจ้าของ local script ในแต่ละ client นั่นเองซึ่งการไฮไลท์นี้ก็จะเป็นของแต่ละบุคคลเลยนะครับโอเคจากนั้นที่เราประกาศถึง service แล้วก็ player แล้วเนี่ยให้เรามาสร้างตัวแปรผมโดยผมจะเขียนกำกับว่าvariable ก็เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า high highเป็น highlight look up dictionary เป็นอะไร dictionary แล้วกันเขียนถูกปะเนี่ยก็เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า highlight lookup dictionary นะผมdictionary น่าจะถูกละไม่ถูกก็ขอโทษนะทุกคนก็เป็นตัวแปรในรูปแบบของตารางหรือ table นั่นเองซึ่งเราจะยังไม่ใส่ข้อมูลในเจ้าตัวแปรนี้เพราะเราจะไปใช้ในการใส่ข้อมูลข้างล่างนั่นเองจากนั้นทุกคนก็มาในส่วนของเงื่อนไขกันเลยก็คือเป็นprompt show จากนั้นก็ทำการเรียก service ที่เราประกาศไปข้างบนก็คือเจ้าตัว proximity prompt service ตัวทีครับผมลืมเขียนคำว่า service ไปด้วยก็ prompt ก็จะเป็น parameter ที่ชื่อว่า prompt show นั่นเองก็คือ service นี้จะจัดการเกี่ยวกับเมื่อ prompt นั้นถูกโชว์ขึ้นมาในตัวของผู้เล่นใน GUI ของผู้เล่นนั่นเองก็คือเราเดินเข้าไปในระยะของเจ้าตัว prompt ที่ก็คือเราเดินเข้าไปในระยะ5นั่นเองระยะที่เราสามารถกดปุ่มได้มันก็จะทำการ connect กับเงื่อนไขตรงนี้โดยเราจะให้ connect กับฟังก์ชันในนี้นั่นเองก็ใส่ parameter ตัวนี้เป็นprompt นะผม prompt instance ถูกหรือเปล่า instance โอเคจากนั้นเมื่อเราใส่เจ้าตัวแปร prompt instance ไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวแปรนี้ก็จะเก็บค่าปุ่มที่เราเดินเข้าไปในระยะของปุ่มตัวอย่างเช่นผมเดินเข้าไปในระยะของปุ่มที่อยู่ในรถตรงนี้นะผมมันก็จะเก็บเจ้าตัว proximity prompt ตัวนี้เข้าไปอยู่ในเจ้าตัว parameter ตัวนี้นั่นเองซึ่งก็จะเป็นเจ้าปุ่มที่เราจะมาใช้ในการดำเนินเงื่อนไขในนี้นั่นเองต่อมาก็ให้เราทำการเช็คว่า if not ก็เป็นตัวแปรที่สร้างแล้วก็พร้อมกับเจ้าปุ่มก็ then ก็คือเป็นการตรวจสอบไฮไลท์ของ prompt instance ที่เรารับค่ามาก็คือเจ้าปุ่มนี้นั่นเองก็ให้ทุกคนประกาศ local เป็น highlight adoni นะผมเท่ากับprompt instance แล้วก็ทำการ file เป็น file first ancestor แล้วก็ visaตรงนี้จะเป็น base path นะผมก็เป็นการค้นหา object วัตถุประเภทพวก base path นะผมก็จะเป็นพวก path แล้วก็ wedge path แล้วก็ mesh path นั่นเองซึ่งก็คือหาobject ที่เป็น parent ที่เก็บเจ้าปุ่มที่เรารับค่ามานั่นเองก็กำหนดไว้ในตัวแปรของเจ้า highlight adoni แล้วก็เช็คอีกว่าถ้าเกิดมันหาใน base path เนี่ยไม่เจอแล้วก็ให้มันไปลืมประกาศเป็น prompt instance แล้วก็ file first ancestor of class นั่นเองก็คือหา class ของโมเดลนั่นเองตัวอย่างในโมเดลนี่ก็คือกรณีที่ใช้กับ Humanoid นั่นเองเพราะว่า Humanoid นั้นพร้อมมันถูกเก็บอยู่ในโมเดลใช่ไหมล่ะมันก็จะมาเข้าในเงื่อนไขของตัวนี้ก็คือหาในคลาสของโมเดลก็คือเจ้าตัวพร้อมมันอยู่ในโมเดลของHumanoid หรือผู้เล่นนั่นเองประมาณนั้นส่วนเจ้าตัวตรงนี้base path ของตัวนี้ก็น่าจะมาเข้าของเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ใน object ที่เป็นพวก union ก็ประมาณนั้นเมื่อไม่เจอของเกี่ยวกับ base path ก็จะมาหาเกี่ยวกับโมเดลต่อโอเคตัวแปรตัวนี้ก็เป็นการเก็บ highlight adoni ก็คือhighlight ที่จะไปผูกไว้หรือ object ที่เราจะทำการใส่ highlight เข้าไปนั่นเองจากนั้นเมื่อเรากำหนดเจ้าhighlight adoni ได้แล้วเนี่ยเราก็มาสร้างเจ้าตัว highlight กันเลยโดยตัวแปรที่มีชื่อว่าผมจะสร้างว่า create highlight แล้วกันเท่ากับสร้างค่าinstant.new นะผมเป็นเจ้าตัว
highlight นั่นเองจากนั้นเราก็มาทำการปรับค่าเจ้าตัว highlight ที่เราสร้างโดยจะปรับจากสีก่อนแล้วกัน fill color เท่ากับผมจะเอาเป็น color 3นะผม dot new ก็ใส่รหัสสีแดงไป100นะผมก็เป็นรหัส color 3สีแดงนั่นเองก็ผมจะให้เป็นสีแดงนะผมใน basic ก่อนจากนั้นเมื่อเรามีสีแล้วเนี่ยเราก็ทำการปรับของfill transparency หรือความจางให้มันอยู่ที่0.5 ก็คือ 0.5 นะครับผมขอเซตเป็น 0.5 แล้วกันมันไม่ชอบตายยังไงไม่รู้โอเคต่อไปก็ create จะเป็นในส่วนของ depth mode นะผมก็เป็น enum depth เป็น highlight นะผม highlight depth mode ก็เจ้าตัว depth mode เนี่ยก็จะมีอยู่2ประเภทก็จะมี occluded แล้วก็ always on stop เจ้า occluded เนี่ยก็ตัวอย่างเช่นเมื่อพร้อมเนี่ยมันมีไฮไลท์อยู่เราจะสามารถมองเห็นเจ้าตัวไฮไลท์นั้นได้ก็ต่อเมื่อมุมมองของเราเนะ่ะเจ้าตัวไฮไลท์นั้นนะมันไม่มีวัตถุอะไรขวางหรือกั้นทัศนวิสัยของเราอยู่เราก็จะมองเห็นได้แต่ในกรณีถ้าเกิดเราใช้เจ้าตัว always on stop เนี่ยถ้าเกิดอย่างเช่นเจ้าตัวโมเดลรถเนี่ยมันอยู่หลังกำแพงผมยกตัวอย่างนะเพิ่มไฮไลท์เนาะปุ๊บเนี่ยแล้วผมเพิ่มพาร์ทมา1พาร์ทเป็นสีขาวแบบนี้กั้นไว้ตรงนี้เห็นปะมันก็จะสามารถเห็นได้ทะลุเจ้าตัวกำแพงได้เลยเพราะว่าในนี้ผมปรับน่าจะปรับเป็นมันเป็น always on stop เนี่ยตรง depth mode ตรงนี้นั่นเองถ้าเกิดเราใช้เป็น occluded เนี่ยเราก็จะไม่สามารถเห็นมันทะลุกำแพงได้เราก็ต้องมาแบบนี้ก็คือตามมุมมองตามฟิสิกส์ 3D นั่นเองก็แล้วแต่รูปแบบที่ทุกคนจะใช้นะผมแต่ส่วนตัวผมจะใช้เป็นoccluded ก่อนเนาะก็เป็นรูปแบบของโหมดการมองเห็นนั่นเองเอาไว้ที่เดิมก่อนปึ๊บโอเคผมจะใช้เป็นเจ้าตัวของ occluded แล้วกันนะครับต่อไปก็ create highlight dot จะเป็น parent นะผมก็กำหนด parent ของเจ้าตัว create highlight เท่ากับ player แล้วก็ wait for child player GUI ก็คือเป็นการย้ายตำแหน่งของเจ้าตัว highlight ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไปไว้ใน GUI player GUI ของ player ที่เป็นเจ้าของ client นั้นนั่นเองซึ่งก็จะทำให้มั่นใจว่าเจ้าตัว highlight เนี่ยจะโชว์ให้กับผู้เล่นนั้นๆได้ถูกต้องแล้วก็ยังเป็นการเก็บเจ้าตัว highlight ไว้ที่ใน player GUI เพื่อที่เราจะดำเนินการอื่นๆนอกเหนือจากการโชว์กรณีที่เราต้องการเพิ่มเงื่อนไขอื่นๆเราก็สามารถเข้าไปประกาศหามันใน player GUI ได้เลยก็จะสะดวกต่อการจัดการได้ง่ายขึ้นโอเคแล้วก็อีกอย่างที่ลืมไม่ได้มี Depth Mode แล้วก็ต้องเป็น Adoni ก็คือตรงนี้ที่เราประกาศนั่นเอง Adoni เท่ากับตัวนี้ก็คือเจ้าตัวแปรเนี่ยที่เราประกาศไปเมื่อกี้ก็ที่ผมบอกว่าหาเจ้า Object หรือ Parent ของเจ้าตัวพร้อมนั่นเองโดยการใช้พร้อมที่เรารับตรง Parameter มาแล้วก็ค้นหา Base Part ของมันไม่มี Base Part ก็หาโมเดลก็คือ Humanoid แล้วก็พวกพาร์ทที่เป็น parent ของโมเดลนั่นเองก็จะกำหนดได้ว่า object ที่เป็น parent ที่เก็บเจ้าตัวปุ่มไว้เราก็จะมากำหนดให้กับAdoni ของ highlight ที่เราสร้างตัวนี้ก็คือ object ที่เราจะนำเจ้าตัว highlight น่ะไปใส่แล้วก็ไปผูกไว้ให้มันคลุม object นั้นนั่นเองโอเคหลังจากนั้นที่เรากำหนดการสร้างแล้วก็กำหนดคุณสมบัติต่างๆให้กับเจ้าตัว highlight แล้วเนี่ยก็เป็นการกำหนดไฮไลท์เข้าไปยังวัตถุที่เราต้องการก็คือไฮไลท์ก็คือเจ้าปุ่มนั่นเองพูดผิดฮะเป็น prompt instant เท่ากับเป็น create โอเคตัวนี้ก็จะเป็นการกำหนดไฮไลท์ให้กับเจ้า prompt instant ตรงนี้ที่อยู่ในตัวแปรตารางตรงนี้นั่นเองก็เป็นการกำหนดไฮไลท์ให้กับเจ้าปุ่มที่รับจากค่า parameter ตัวนี้เมื่อเราเดินเข้าไปในระยะที่กดปุ่มมันก็จะมีไฮไลท์แบบนี้เลยขึ้นมาโดยการคุมไปที่ Object Adoni นั่นเองก็เขียนกับไว้ว่า Adoni
เขียนไปงั้นแหละ โอเคตัวนี้ก็เป็นส่วนที่มันโชว์แล้วนะผมต่อไปอีกส่วนก็คือส่วนที่จะทำการหายหรือซ่อนนั่นเองPLM PT พร้อมเป็นหายแล้วกันเนาะก็เหมือนเดิมผมประกาศถึง Service ก็จะเป็นพร้อม Hide แทนพร้อม Hidden ก็ทำการ Connect ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะผมตัว Parameter ก็เหมือนเดิมเลยเอามาใส่นี้แล้วก็ตรงนี้เราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่นะผมเป็น local เป็นพร้อม hith highlight แบบนี้ก็เท่ากับเจ้าhighlight lookup dictionary แล้วก็เป็นเจ้าตัว prompt instance ก็คือประกาศถึงเจ้าตัวแปรที่เก็บ prompt instance นั่นเองโดยในนัดที่นี้เนี่ยมันก็จะประกาศถึงเจ้าตัว highlight ที่อยู่ใน prompt instance นะผมจากนั้นเราก็เอามาเช็คต่อเลยว่า if prompt highlight ตัวนี้ then ก็จะเป็นการลบเจ้าตัวไฮไลท์หรือตัดการเชื่อมต่อกับเจ้าตัวไฮไลท์ตัวนี้แล้วก็เป็นการทำลายไฮไลท์ออกจากเจ้าปุ่มใน parameter prompt instance นั่นเองโดยกำหนดให้เจ้า prompt ที่อยู่ในตัวแปรตรงนี้เนี่ยก็ prompt instance เท่ากับ new ก็ให้เจ้าตัวไฮไลท์ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในตรงเนี้ยตอนแรกมันถูกกำหนดเป็นไฮไลท์ของตรงนี้ที่เราสร้างมาจากนั้นเมื่อออกจากระยะก็คือเราออกจากระยะของปุ่มไปแล้วเนี่ยมันก็จะมา connect กับ prompt hidden ก็จะทำการเช็คว่ามันมีเจ้าไฮไลท์อยู่ในเจ้าตัวปุ่ม instance นี้ไหมเมื่อมันเช็คว่ามีไฮไลท์ปุ๊บมันก็จะทำการล้างค่าในไฮไลท์ตรงนี้ออกให้เป็นค่า new หรือว่างเปล่าก็คือตัดการเชื่อมต่อการอ้างอิงถึงเจ้าตัวไฮไลท์ตรงนี้นั่นเองจากนั้นก็ให้ทำการ destroy ทำลายเลยก็คือทำลายเจ้าตัวแปรตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ destroy ก็คือเป็นการทำลายเจ้าตัวไฮไลท์ของเจ้าปุ่มที่กำหนดให้กับเจ้า prompt instance นั่นเองโอเคเราไปเทสดูนะผมโอเคเทสดูนะฮะก็คือตอนนี้ทุกปุ่มที่ผมเดินเข้าไปก็จะเป็นปุ่มสีแดงหมดเลยนะครับผมเห็นไหมก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เห็นไหมก็จะมีไฮไลท์ขึ้นรอบของเจ้าตัวของ character model ตรงนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นรูปแบบของโมเดลโอเคตรงรถนี่ก็เหมือนมันจะอยู่ปุ่มมันตัวนี้ยังไม่ได้เพิ่มปุ่มหรือเปล่าตรงรถก็จะมีไฮไลท์ปุ่มเหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนมันง่ายมากเลยตรงนี้ผมดูเหมือนว่าตรงนี้ก็ต้องเพิ่มattachment ผมเพราะว่าเหมือนแกนกลางรถเนี่ยมันจะถูกเจ้าพวก object part ของรถคุมไปหมดเลยนะทุกคนก็ควรย้ายปุ่มเข้ามาใน attachment ก็อาจจะเป็นถ้าในทางที่ไปใช้จริงๆเป็นรถก็น่าจะมาเพิ่มไว้ตรงข้างรถเป็นประตูรถแบบนี้ก็ได้เทสอีกรอบเมื่อกี้มันน่าจะถูกบังเจ้า proximity ตัวนี้ก็จะเห็นแล้วโอเคก็ตอนนี้ก็เป็นการกำหนดสีต่างๆให้กับปุ่มไปที่เรียบร้อยผมก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าตรงเนี้ยตัวแปรตัวนี้มันกำหนดถึงมันสื่อถึงเจ้าตัวไฮไลท์ของเจ้าตัวปุ่มตัวนี้นะผมแล้วก็สามารถพิมพ์เช็คได้ผมว่าพิมพ์อาจจะพิมพ์ตัวแปรตัวนี้ก็ได้แล้วทุกคนดูค่าที่ออกมามันจะเป็นไฮไลท์ของปุ่มนั่นเองปึ๊บเห็นไหมมันก็จะพิมพ์ไฮไลท์ออกมาก็คือสื่อถึงไฮไลท์นั่นเองตรงนี้ไม่ได้สื่อถึงเจ้าตัวปุ่มแต่สื่อถึงไฮไลท์ของปุ่มนั่นเองอะไรที่เราไม่รู้ว่ามันส่งค่าอะไรมาเราก็สามารถ print เช็คได้นะครับโอเคต่อไปอีกอย่างในรูปแบบถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยต้องการกำหนดการไฮไลท์ให้แต่ละพร้อมเนี่ยมันแตกต่างกันตัวอย่างเช่นผมอยากให้พร้อมในรถคันจิ๋วเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินอันนี้เป็นสีฟ้าอันนี้เป็นสีเหลืองอะไรแบบนี้ก็ได้ก็คือกำหนดให้มันไม่เหมือนกันครับตัวอย่างเช่นอยากให้มีพร้อมหลายรูปแบบหลายประเภทเราก็สามารถทำได้เหมือนกันโดยในที่นี้เราก็จะใช้พวกแท็กนั่นเองซึ่งแท็กก็จะมีช่วยในการระบุกลุ่มนั่นเองกลุ่มของแท็กต่างๆก็คือเราเข้ามาใน property ของพร้อมในตัวอย่างเช่นในคา2ในรถจิ๋วตัวนี้เข้ามาใน proximity prompt ของ
property นะผมจากนั้นเลื่อนมาข้างล่างก็จะเห็นคำว่า text ก็ให้ทุกคนทำการบวก tag เข้าไปโดยผมจะกำหนดเป็นชื่อ tag ว่า prompt 1นี้แล้วกันเนาะprompt 1ผมก็เข้ามาใน local script ผมแล้วก็ทำการสร้าง tag ขึ้นมาผมเป็นtag แล้วก็ประกาศว่า local เป็น target tag 1เท่ากับก็เป็นชื่อ tag ที่ผมเพิ่มเข้าไปในเจ้าตัวปุ่มของเจ้าตัวรถก็คือ prompt 1ตัวนี้นั่นเองต่อไปผมก็ไปที่รถคันใหญ่ตรงนี้แล้วก็เข้าไปใน proximity แล้วก็เพิ่ม tag เข้าไปเป็น tag 2แบบนี้ส่วนใน humanoid ก็อาจจะเป็น tag 3tag 3ก็คือตอนนี้เราก็ได้กำหนดชื่อ tag ให้กับ prompt แต่ละ object แล้วว่าตัวนี้เป็นพร้อมของ tag 1 tag 2 tag 3แล้วก็สามารถจัดการผ่าน tag ได้ก็คือแยกการโชว์ของไฮไลท์ได้นั่นเองก็ตัวอย่างก็จะมาสอนเลยง่ายๆแป๊บเดียวเราประกาศถึงชื่อแท็กที่เรามีอยู่ในเกมนั่นเองก็ในที่นี้ผมประกาศไปแท็ก1ถึงแท็ก3นั่นเองแล้วก็สามารถเอามาจัดการในฟังก์ชันเดียวได้เลยนะทุกคนหรือทุกคนจะเอามาแยกออกมาแล้วก็เป็น1 2 3นี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะมาจัดการในอันเดียวเนาะก็อย่างที่เราต้องเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มเป็นเซอร์วิสของในการจัดการแท็กก็จะเป็นเซอร์วิสที่ชื่อว่าcollection service เท่ากับเกม get service เป็น collection service นั่นเองก็เป็นเซอร์วิสที่ใช้จัดการเกี่ยวกับพวกแท็กนั่นเองเป็นการหาแท็กหรือกำหนดแท็กอะไรต่างๆก็คือเป็นเซอร์วิสที่ใช้จัดการเกี่ยวกับพวกแท็กนั่นเองต่อมาแล้วก็มาทำการเช็คในเงื่อนไขเมื่อพร้อมถูกโชว์นะผมเราจะไม่ยุ่งกับพร้อมหายนะเพราะว่าผมอยากให้ทุกพร้อมมันก็เมื่อออกจากระยะก็หายเหมือนกันหมดเลยนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าทุกคนอยากให้มันกำหนดแท็กด้วยไหมแต่ในนัดที่นี้เราไม่จะเป็นต้องเพิ่มในหายเพราะว่าพร้อมทุกพร้อมก็มีระยะของมันเมื่อออกจากระยะก็หายเหมือนกันประมาณนี้ก็แล้วแต่โครงสร้างของเกมแต่ละคนก็อาจจะต้องเพิ่มก็ได้ไม่รู้ ต่อไปเนี่ยก็ให้ทำการเช็คก่อนเลยว่า if เอ่อ collection service แล้วก็ใส่ method ที่มีชื่อว่า hashtag ก็เป็นการเช็คแท็กนั่นเองโดยใส่ parameter ก็คือobject ที่เราต้องการเช็คว่ามันมีแท็กที่เราต้องการหรือไม่ object ในหน้าที่นั้นก็คือเจ้าตัว prompt instance นั่นเองก็คือเราจะหาแท็กใน prompt ก็ใส่แท็กก็อันนี้เป็นแท็ก1เนาะที่ผมประกาศไว้ก็ใส่ใส่ตัวนี้สิใส่ตัวแปรผมที่เราเก็บชื่อของแท็กเอาไว้ if then ถ้าเกิดcollection service เนี่ยเจ้าตัว prompt instance มันตรงกับแท็ก1ก็คือแท็กของ prompt เนี่ยมันเป็นชื่อของ prompt แท็ก1นั่นเองก็คือ prompt 1ก็ให้ทำการเอาตัวนี้ย้ายมาใส่ตัวนี้ได้เลยนะผมปุ๊บเมื่อมันชื่อมันตรงกับแท็ก1เนี่ยมันก็จะดำเนินการในเงื่อนไขนี้นั่นเองต่อมาแล้วก็เอามาเพิ่มตัวนี้ข้างล่างเป็นelse if นะผมเรามี3แท็กนะผมเราจะใส่ else ก็ได้แต่จะใส่ else ก็ต่อเมื่อมันมีแค่2แท็กนั่นเองก็คือไม่ใช่แท็ก1ก็เป็นแท็ก2นั่นเองแต่ในกรณีเรามี3ก็ทำการก๊อปตัวนี้มาได้เลยครับผมก็ else if เมื่อมันไม่ตรงกับแท็ก1ก็กลายเป็นแท็ก2ก็ก๊อปตัวนี้มาปึ๊บเดี๋ยวขอก๊อปให้เสร็จเลยนะทุกคนปึ๊บโอเคเราก็จะได้ทั้งหมดแล้ว3แท็กนั่นเองแท็ก1แท็ก2แล้วก็ตัวนี้เป็นแท็ก3นั่นเองซึ่งผมจะให้แท็ก1เป็นสีเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันทุกคนเนาะแล้วก็แท็ก2ก็จะเอาเป็นสีส้มแท็ก3ก็จะเอาเป็นสีน้ำเงินก็ทางที่ดีทุกคนก็ควรจะเปลี่ยนพวกตัวแปรด้วยนะผมเพื่อมันไม่ให้เข้าใจไม่ให้สับสนเนาะก็อาจจะเปลี่ยนแบบนี้เพื่อความที่เราจะไม่สับสนว่าตอนนี้เรากำลังกำหนดตัวแปรของอะไรอยู่ชึบก็จะช่วยในการที่เราจะแยกแยะออกด้วยว่าตัวนี้เป็นส่วนของ
ส่วนไหนนั่นเองฮะก็เป็น3รอสักครู่นะทุกคนขออนุญาตเป็นชื่อตัวแปรแป๊บหนึ่งก็เป็น1โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะปรับให้เจ้าตัวพร้อม1ตรงนี้แท็ก1มันคือของอันไหนลืมไปละอันนี้คือแท็ก1แท็ก1ก็จะเอาเป็นยกตัวอย่างของรถแล้วกันเนาะผมจะให้รถเนี่ยมันเป็นรูปแบบของ Dev Mode ของ Always on Stop แล้วกันประมาณนี้ขออนุญาต ensure ทุกอย่างด้วยนะครับแท็ก1เป็น occludedแท็ก2เป็น always on stop ก็คือโหมดที่สามารถมองเห็นผ่านทะลุกำแพง object ด้านเองใช่หรือเปล่าแท็กถูกไหมโอเคมาเรามาเทสกันดูนะทุกคนตอนนี้คือเราก็แยกการแสดงผลตามแท็กแล้วนะผมก็จะเช็ค if ไปตรงนี้ก็มาเข้า if ไม่เข้าแท็ก2ก็มาเช็คในแท็ก3ต่อนั่นเองมาเทสดูกันเลยปุ๊บแท็ก1ต้องเป็นสีอะไรนะสีเหลืองนะโอเคประมาณนี้แล้วก็สีน้ำเงินส่วนจากตัวนี้แล้วก็สามารถมองเห็นทะลุได้เพราะผมปรับเจ้าตัว Depth Mode เนี่ยเป็น Always on Stop นั่นเองก็จะเห็น Object ทะลุกำแพงเลยนั่นเองแต่เจ้าพวกนี้ก็ไม่สามารถเห็นได้โอเคทุกคนก็สำหรับการเพิ่มไฮไลท์เข้าไปยังเจ้าตัว Proximity Prompt ในคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะผมว่าเอาไปปรับปรุงใช้กับเกมของทุกคนได้ในการเพิ่มไฮไลท์ไปคุมกับ Object ต่างๆที่มีปุ่มเพื่อความสวยงามหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มันก็จะช่วยให้กับแมปทุกคนนั้นมันดูเท่ขึ้นมาได้เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้การเพิ่มไฮไลท์เข้าไปอย่าง Proximity Prompt ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมไว้คลิปต่อไปผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย